หากคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นบางทีคุณอาจต้องเลิกเป็นคนดีครับนี่คือคำกล่าวจากหนังสือของคุณเคนโมงิครับเลิกเป็นคนดีบางครั้งการเป็นคนดีที่คอยตอบสนองแต่ความคาดหวังของผู้อื่นมันอาจจะทำให้คุณไม่มีความสุขก็ได้แต่ในบางทีหากคุณเป็นคนมีจุดยืนที่ชัดเจนคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรคุณอาจจะได้รับความเคารพจากผู้อื่นและที่สำคัญคุณอาจจะเคารพการมีชีวิตของตัวเองมากขึ้นฉะนั้นในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเข้าถึงจุดยืนและความหมายของการมีชีวิตอยู่ผ่านหนังสือเลิกเป็นคนดีครับ You are listening to The Library Podcast. เส้นทางพิชิตความสำเร็จสู่การเป็นผู้ชนะของชีวิต The Path of Life Victory งานอีเวนต์ครั้งแรกจาก The Library Learn ที่จะทำให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้และค้นหาความสำเร็จของชีวิตไม่ว่าทุกท่านจะมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรงานอีเวนต์นี้ครับจะมีคำตอบซ่อนอยู่ในงานจะมีเวิร์กช็อปให้ทุกท่านได้เข้าร่วมสนุกและทำกิจกรรมในการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองหากทุกท่านต้องการรายล้อมไปด้วยคนที่มี growth mindset ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองในงานนี้คือที่ที่เหมาะสมกับทุกท่านครับงานจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมเวลา 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นณโรงแรมซัมเมอร์เซตเอกมัยแบงคอกโดยทุกท่านครับจะได้ค้นหาตัวตนและค้นพบแนวทางสู่ความสำเร็จของตัวเองซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความรู้ที่จะถูกนำไปต่อยอดได้ทั้งชีวิตในงานทุกท่านจะได้พบกับผมนะครับไลออนยูวสิทธิ์แล้วก็สปีกเกอร์รับเชิญที่จะมาเซอร์ไพรส์ทุกท่านในงานรวมถึงของรางวัลที่จะแจกในงานอีกด้วยฉะนั้นหากท่านใดที่สนใจซื้อบัตรและต้องการร่วมมาเรียนรู้กับเราหรือมาเจอตัวผมด้วยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @the_library ครับหรือคลิกลิงก์ที่ใต้ลิงก์ description นี้รีบจับจองที่นั่งนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเลิกเป็นคนดีครับชื่อหนังสือตรงตัวมากเลยผมจะถามคำถามนี้กับคุณผู้ฟังก่อนในการใช้ชีวิตในด้านความสัมพันธ์ชีวิตการทำงานคุณกำลังแสดงเป็นคนดีอยู่หรือเปล่าหากคุณกำลังแสดงเป็นคนดีมันมีแนวโน้มสูงมากที่คุณจะไม่มีความสุขกับการไม่ได้เป็นตัวของตัวเองครับถ้าคุณผู้ฟังยังจำหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียดได้ซึ่งเป็นหนังสือที่อยู่ในดวงใจของคุณผู้ฟังหลายท่านการเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่การเป็นคนดีบางครั้งการเป็นคนดีการรับใช้ผู้อื่นการยอมไปทุกเรื่องอาจจะทำให้คุณสูญเสียจุดยืนของตัวเองแล้วคุณก็จะไม่มีความสุขมันจึงเป็นเรื่องที่ต้องบาลานซ์ครับในครั้งนี้ผมเป็นโอกาสดีที่มีโอกาสได้นำหนังสือของคุณเคนโมงิครับผู้เขียนหนังสือ The Little Book of Ikigai นั่นเองเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับหากคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นคุณต้องเลิกทำตัวเป็นคนดีครับเขาบอกไว้แบบนี้เลยแต่เมื่อคุณผู้ฟังไปเรื่อยๆคุณจะเข้าใจเองว่าการเป็นคนดีในที่นี้คืออะไรคุณอาจกำลังกลัวถูกคนอื่นเกลียดจนยอมทำสิ่งที่ขัดกับค่านิยมของตัวเองบางครั้งคุณอาจเป็นฝ่ายอดทนตลอดเพื่อคนอื่นจนคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่ปรารถนาบางครั้งคุณไม่เคยปฏิเสธการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นจนกลายเป็นว่าปัญหาส่วนใหญ่ในชีวิตของคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเลยแต่เป็นสิ่งที่คนอื่นเอามาให้แล้วคุณก็ปฏิเสธไม่เป็นคุณผู้ฟังเริ่มเห็นจุดเริ่มต้นของปัญหาในชีวิตไหมครับคุณเคนโมงิครับได้เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาเป็น4ส่วนครับตั้งแต่ทำไมเราถึงอยากจะเป็นคนดีเราอาจจะไม่ต้องพยายามเพื่อคนอื่นก็ได้หากอยากมีชีวิตที่มีความสุขบางทีความเคยชินในสมองทำให้เราเลิกเป็นคนดีได้หากเราเท่าทันสิ่งนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาค่อยๆเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้นะครับแต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือการเป็นตัวของตัวเองการมีจุดยืนมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสำเร็จครับเพราะอะไรเพราะถ้าคุณไม่รู้ตัวตนของตัวเองคุณไม่กล้าหาญมากพอที่จะใช้ชีวิตตามแบบที่คุณต้องการชีวิตที่ประสบความสำเร็จเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงครับหรือบางทีถ้าคุณประสบความสำเร็จจริงๆมันมีแนวโน้มสูงมากที่คุณจะพบเจอว่าความสำเร็จที่คุณอุตสาห์บากบั่นสร้างมาทำงานหนักมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่คุณอยากพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นและคุณก็ไม่พอใจกับความสำเร็จนั้นนี่คือเหตุผลที่ผมนำหนังสือเล่มนี้มาเรียนรู้กับคุณผู้ฟังครับ
และเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนนะครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับเรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อนครับการแสดงบทบาทเป็นคนดีคนดีในที่นี้ก็คือคนที่ยอมทำตามสิ่งที่คนอื่นขอไม่กล้าปฏิเสธแคร์สายตาคนอื่นตลอดเวลาเลยและก็ต้องยอมรับว่าผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับคุณเคนโมงิเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมครับคนญี่ปุ่นขึ้นชื่อว่าเจอปัญหาเรื่องนี้กันเยอะมากไม่กล้าแสดงความคิดเห็นบ้างล่ะไม่กล้าแสดงเอกลักษณ์ของตัวเองบ้างล่ะชาวตะวันออกมักจะเจอปัญหานี้ครับเรามาลุยด้วยกันตรงนี้เลยการแสดงบทบาทเป็นคนดีต้นเหตุนะครับอาจมาจากความต้องการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นหรือการถูกตัดสินจากคนรอบข้างบางครั้งการถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือการถูกตัดสินจากผู้อื่นมันเจ็บปวดครับผมเข้าใจแต่เมื่อเรากลัวมันมากเกินไปก็ใช่ว่าการตัดสินจากคนอื่นมันจะหายไปด้วยบางทียิ่งกลัวอาจจะยิ่งโดนก็ได้เขาจึงบอกเอาไว้แบบนี้ครับการที่คุณอดทนที่จะเป็นคนดีต่อไปเรื่อยๆมันทำให้คุณไม่สามารถเจอความสัมพันธ์ที่น่าไว้วางใจครับมันดูย้อนแย้งใช่ไหมครับการที่คุณเป็นคนดีมากเกินไปคุณกลับได้ความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจกับคุณมากขึ้นเหตุผลจริงๆเป็นเพราะอะไรต้นกำเนิดจากการที่แคร์ความคิดของคนอื่นจริงๆคุณไม่ได้ใส่ใจคนอื่นครับแต่คุณใส่ใจแค่ตัวเองลองมาคิดตามตรงนี้นะครับสมมติว่าผมเป็นคนที่แคร์สายตาคนอื่นมากเลยกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้างมากๆจริงๆผมไม่ได้แคร์คนอื่นเลยครับผมแคร์แค่ตัวเองผมต้องการเพียงแค่การยอมรับจากคนอื่นเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับแท้จริงแล้วมันเป็นความรู้สึกที่เห็นแก่ตัวมากเลยการที่แซงเป็นคนดีนั่นเองแต่ผลลัพธ์ก็คือคุณกลับไม่มีความสุขเสียเองดังนั้นวิธีคิดที่ว่าอย่าพูดอะไรที่ทำให้ตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือคุณต้องเป็นคนที่มีค่าสำหรับใครต่อใครอยู่ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้อาจเป็นต้นเหตุให้สภาพร่างกายและจิตใจย่ำแย่ไปด้วยจากความเครียดที่ไม่จำเป็นทีนี้พอถึงตรงนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาทำเช็คลิสต์นะครับว่าเรามีความเป็นคนดีมากน้อยแค่ไหนผมเชื่อว่าเราต่างคนน่าจะมีสักข้อ2ข้อข้อที่1แม้จะมีความคิดเห็นแต่ก็พูดไม่ได้หากรู้สึกว่าคนอื่นอาจจะไม่ยินยอมข้อที่2คุณอำนวยความสะดวกแก่คนอื่นก่อนตัวเองเสมอประมาณว่าคุณรู้ว่าบางทีคุณอาจจะต้องให้ตัวเองก่อนแต่คุณก็ไม่กล้าข้อที่3การได้รับคำขอบคุณจากผู้อื่นเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดของชีวิตบางทีอะไรที่มากเกินไปก็อาจจะทำให้คุณเสียสมดุลใช่ไหมครับบางคนต้องการการยอมรับจากผู้อื่นหากผู้อื่นไม่แสดงความขอบคุณก็จะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยข้อนี้แหละครับเป็นภาพสะท้อนข้อที่4คุณตอบรับอย่างรวดเร็วแต่แล้วคุณก็รู้ว่าคุณต้องปฏิเสธเพียงแค่คุณไม่กล้าข้อที่5คุณกลัวถูกคนอื่นเกลียดข้อนี้ตรงตัวครับข้อที่6คุณได้รับผิดชอบตำแหน่งงานที่เสียเปรียบกว่าอยู่ตลอดเวลามีประมาณเท่านี้นะครับเป็น6ข้อหลักๆที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังมาลองทำเช็คลิสต์กับตัวเองทีนี้การที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องของการเป็นคนดีวงเล็บมากเกินไปนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรใช่ไหมครับต้นเหตุนะครับมันมาจากสมองครับสมองของเราเลยหลายๆเรื่องหลายๆปัญหาหลายๆโอกาสในชีวิตมาจากเจ้าก้อนกลมๆที่อยู่ในหัวเราเองครับมาเริ่มกันที่ตรงนี้ก่อนครับสมองของเราเป็นกลุ่มสมองของสิ่งมีชีวิตที่อยู่กันเป็นสัตว์สังคมรวมกลุ่มพอสัตว์สังคมมาอยู่รวมกลุ่มกันเราก็ต้องการการยอมรับใช่ไหมครับเราจะมีเรื่องของลำดับชั้นคนที่มีอำนาจมากกว่าน้อยกว่าตรงนี้มันทำให้สมองเกิดการวิวัฒนาการและมีความเชื่อฝังลึกไปเลยว่าเราจะต้องทำให้ตัวเองรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มให้ได้เพราะไม่ฉะนั้นสมองจะบอกว่าตัวเรามันไร้ค่ามันเป็นแรงขับเคลื่อนทางสัญชาตญาณส่วนหนึ่งครับเพียงแต่ว่าพอมันมากเกินไปมันทำให้เสียสมดุลนั่นเองฉะนั้นสบายใจได้ครับหากคุณรู้สึกว่าคุณอยากเป็นคนดีมากเลยมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับมันเป็นแรงขับเคลื่อนทางสังคมเพียงแค่ว่าคุณต้องรู้เท่าทันตรงนี้ก่อนนั่นเองแต่ประเด็นสำคัญก็คือถึงแม้ว่าเจ้าสมองของเรามีแรงขับเคลื่อนที่ว่าเราจะต้องได้รับการยอมรับจากทุกๆคนแต่ผมจะถามคุณผู้ฟังเลยมันเป็นไปได้ไหมครับที่ชีวิตนี้เราจะไม่ถูกเกลียดเลยเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเป็นไปไม่ได้เลยแล้วมันเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะถูกทุกคนบนโลกเกลียดมันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันครับฉะนั้นแต่ไหนแต่ไรในโลกนี้ก็ไม่มีผู้ใดเป็นที่ชื่นชอบหรือถูกทุกคนเกลียดมาตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วคนที่ไม่สามารถยอมรับแก่นแท้ในสิ่งนี้ได้มีเยอะมากถึงกับยอมแสดงบทบาทเป็นคนดีอยากจริงจังซึ่งมันเป็นความทุกข์ทรมานพูดได้ว่า
คนที่ไม่สามารถตระหนักถึงจุดยืนของตัวเองก็จะตกหลุมพรางดังกรณีที่ว่าได้อย่างง่ายดายดังนั้นครับในโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลขึ้นมาอีกครั้งผมอยากให้คุณผู้ฟังลองพึงระลึกตามสิ่งที่ผู้เขียนท่านนี้เขียนคนเราทุกคนเป็นได้ทั้งคนที่ถูกผู้อื่นชื่นชอบและถูกเกลียดเสมอถ้าหากคุณได้แสดงบทบาทคนดีมาจนถึงตอนนี้ขอให้ลองยอมรับในสิ่งนี้ครับไม่มีใครที่ไม่ถูกเกลียดแต่ก็ไม่มีใครที่จะถูกทุกคนรุมเกลียดเช่นกันทีนี้ในหัวข้อที่2ของส่วนที่1นะครับเราจะมาพูดเรื่องของคนดีกับความสำเร็จในชีวิตกันคุณเคนโมงิเขาบอกไว้ดีมากเลยหากคุณต้องการประสบความสำเร็จคุณต้องเอาชนะแรงขับเคลื่อนของการอยากเป็นคนดีให้ได้ครับเพราะอะไรความสำเร็จคือสิ่งที่มีแค่คนส่วนน้อยที่จะไปถึงคนส่วนใหญ่เลือกที่จะใช้ชีวิตไปวันๆทำตามคนส่วนใหญ่ไม่กล้ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองจนทำให้พวกเขามีชีวิตแบบธรรมดามากๆแต่ท้ายที่สุดแล้วคนที่ประสบความสำเร็จเขาเลือกที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่คนส่วนใหญ่กลัวหรือไม่กล้าทำบางทีก็ผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองพอพิจารณาจากสิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ฟังลองคิดถึงใครก็ได้ครับที่เขาอยู่บนจุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จเขามักจะกล้าแสดงความคิดเห็นกล้าคิดกล้าทำบางทีเขาอาจจะถูกเกลียดมากกว่าถูกชอบด้วยในช่วงแรกแต่นี่แหละครับคือคีย์ที่สำคัญเมื่อพวกเขาไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรคนรอบตัวจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรหากเขารู้ว่าสิ่งที่เขาฝันสิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและมันจะส่งผลประโยชน์ต่อโลกใบนี้ในภายหลังเขาก็จะยังทำเมื่อเรามีความเชื่อถือต่อตัวเองและความยึดถือในความคิดผู้ประสบความสำเร็จก็จะเป็นคนที่สามารถทำอะไรได้อย่างอิสระจากการควบคุมของสมองครับไม่ใช่จากคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่นแต่เป็นจากสมองของเขาเองตรงนี้มันทำให้ผมได้ข้อคิดอย่างหนึ่งก็คือการที่จะหยุดยั้งภาวะการเป็นคนดีบางทีปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเลยครับอยู่ที่เราครับเราคือผู้รับผิดชอบสภาวะนี้เลยผมจะยกตัวอย่างบุคคลที่เป็นคนชั้นนำในประวัติศาสตร์แล้วกันเรามักจะคิดถึงเขาในฐานะคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกคนที่หนึ่งคือคุณสตีฟจ็อบส์คุณสตีฟจ็อบส์ครับเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Apple แล้วก็ได้สร้างนวัตกรรมขับเคลื่อนโลกมาจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้เขาจะไม่ได้อยู่แล้วแต่หากเรามีโอกาสได้ฟังประวัติของเขาเขาถูกเกลียดเยอะมากเขาเคยถูกไล่ออกจากบริษัทของตัวเองด้วยแต่ถึงอย่างไรก็ตามพอเขามีไอเดียมีนวัตกรรมที่ต้องการสร้างให้มันเกิดขึ้นสุดท้ายเขาก็ลงมือทำหากเขากลัวคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นไม่กล้าลงมือทำเพราะถูกตัดสินว่าเป็นคนที่ก้าวร้าวอารมณ์ร้อนคิดว่าเราจะจดจำเขาได้ไหมครับก็ไม่ได้ใช่ไหมครับคนที่2ก็คือคุณอีลอน มัสก์คุณอีลอน มัสก์ครับดำรงตำแหน่ง CEO บริษัท Tesla และ SpaceX ทำให้เกิดนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาแต่สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในตัวคุณอีลอน มัสก์ก็คือในตอนที่เขาต้องการขับเคลื่อนนวัตกรรมด้านอวกาศเป็นของเอกชนเขาถูกต่อต้านเยอะมากซึ่งคนที่ต่อต้านเขาเป็นบุคคลชั้นนำในแวดวงการเดินทางในอวกาศด้วยนะครับแต่ถามว่าเขาเลิกทำหรือเปล่าคุณอีลอน มัสก์ก็ยังขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของเขาต่อไปเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่คนประสบความสำเร็จทุกคนต้องมีครับดังนั้นคุณผู้ฟังก็ต้องมีเช่นกันดังนั้นจุดเริ่มต้นในการสร้างวิถีแห่งความสำเร็จก็คือการกล้าแสดงความคิดเห็นกล้าลงมือทำกล้าขับเคลื่อนสิ่งที่คุณฝันด้วยการแสดงออกทางความคิดเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันครับยกตัวอย่างเช่นเวลาไปกินอาหารลองสั่งเองครับอย่าได้โปรดครับอย่าสั่งว่าอะไรก็ได้เด็ดขาดลองคิดเมนูแล้วก็สั่งด้วยไอเดียของตัวเองเลยอย่าให้คนอื่นมาสั่งให้แบบนี้ครับมันจะเป็นการฝึกเส้นประสาทในสมองให้ตัดสินใจนั่นเองการตัดสินใจก็คือการตัดตัวเลือกที่คุณคิดว่ามันไม่เหมาะสมและก็เลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดตัวคุณเองก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงจากการคิดในแบบของคนดีเป็นการคิดของคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองจากสิ่งง่ายๆธรรมดาเนี่ยแหละครับเมื่อมันเกิดบ่อยๆขึ้นคุณก็จะแข็งแกร่งขึ้นประสาทในสมองนะครับคุณก็จะตัดสินใจเรื่องอื่นๆได้ชาญฉลาดมากขึ้นพอคุณเจอทางแยกที่มันเป็นการตัดสินใจที่สำคัญมากเลยอย่างน้อยคุณก็มีผมเรียกว่าบุญเก่าแล้วกันมีขุมพลังเก่าที่เคยได้สร้างเอาไว้ดังนั้นสรุปส่วนแรกครับผมว่าคุณเคนเขาสรุปมาได้ดีมากอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตามนี้นะครับความสัมพันธ์ใดก็ตามที่คุณต้องใส่แซงเป็นคนดีให้คุณตีกรอบไว้เลยว่านั่นไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่น่าเชื่อถือหากคุณต้องแลกความเป็นตัวเองเพื่อความสัมพันธ์นั้นมันไม่คุ้มครับอย่างที่2ไม่ต้องทำให้ทุกคนชื่นชอบคุณก็ได้ให้มุ่งคำนึงถึงคนที่ให้คุณค่ากับคุณเป็นหลัก 3. สมองกำลังควบคุมพฤติกรรมของคุณว่าอย่าทำให้ถูกเกลียด
ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องจัดการคือสมองของคุณเองครับจัดการอารมณ์จัดการความคิดเท่าทันเขาเอาล่ะครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่ส่วนที่2ครับไม่ต้องพยายามเพื่อคนอื่นก็ได้ครับบางทีคุณต้องพยายามเพื่อตัวเองมากกว่าด้วยซ้ำเขาบอกว่าแบบนี้ครับลองเผชิญหน้ากับข้อเสียของตัวเองสักครั้งจากการแสดงบทบาทคนดีอยู่เสมอเมื่อคุณทำแบบนั้นบ่อยๆเข้าความมั่นใจมันจะหายครับแล้วคุณไม่รู้ตัวด้วยแต่ในขณะเดียวกันการยืนกรานในความคิดของตัวเองก็จะด้อยลงผลสุดท้ายคุณก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระแวดระวังจากความคิดของคนอื่นทุกวันครับพูดง่ายๆก็คือการแสดงเป็นคนดีเพื่อตอบสนองความคาดหวังของผู้อื่นมันมีผลเสียมากกว่าที่คุณคิดความมั่นใจหายพอความมั่นใจคุณหายไม่ว่าคุณจะพูดจะคิดจะทำอะไรมันก็ด้อยประสิทธิภาพลงความสำเร็จมันก็ด้อยลงตามมาด้วยเห็นไหมครับมันเชื่อมต่อกันเป็นลูกโซ่เลยผู้เขียนเขาจึงแนะนำเอาไว้แบบนี้ครับเมื่อคุณรู้ตัวแล้วว่าการเป็นคนดีอาจไม่ใช่สิ่งที่จะตอบโจทย์กับความสำเร็จที่คุณได้ปรารถนาเอาไว้ดังนั้นทำตามนี้ครับเปิดเผยตัวเองออกมาครับตรงตัวครับเปิดเผยตัวเองออกมามันคือการแสดงลักษณะเด่นเฉพาะตัวออกมาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าคุณชอบหรือไม่ชอบอะไรถ้าคุณไม่ชอบหาโอกาสที่จะพูดคุยกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำต่อไปก็คืออะไรที่เกลียดก็บอกไปเลยว่าคุณเกลียดเรื่องที่คุณรู้สึกแย่ก็สารภาพไปตามตรงว่าคุณไม่ชอบคุณรู้สึกแย่ผมรู้ครับว่ายากแต่มันฝึกกันได้เพราะถ้าคุณไม่ฝึกเลยสมองที่ทำส่วนของการปฏิเสธมันจะแฟบลงครับคุณจะรู้สึกว่าการปฏิเสธคนมันยากมากเลยหากคุณไม่เริ่มจากจุดเล็กๆน้อยๆเรื่องที่มันใหญ่กว่านั้นก็แทบไม่ต้องพูดถึงโดยเฉพาะในช่วงแรกๆครับหากคุณผู้ฟังเคยเป็นคนดีมาก่อนการที่จะไปแสดงจุดยืนอะไรแบบนั้นมันจะยากมากคนรอบข้างจะมองว่าคุณเป็นอะไรคุณเปลี่ยนไปหรือเปล่าแต่เชื่อเถอะครับอีกไม่นานถ้าคุณทำได้อย่างสม่ำเสมอมากพอพวกเขาเริ่มเห็นจุดยืนของคุณพวกเขาเริ่มเข้าใจคุณและท้ายที่สุดพวกเขาก็จะเริ่มให้เกียรติตัวตนของคุณผู้ฟังเองครับมันคุ้มค่ามากที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ดังนั้นสำหรับข้อนี้หากคุณอยากสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจไม่ใช่เพียงรูปลักษณ์กฎเหล็กอย่างแรกคือการเปิดเผยตัวตนของคุณออกมาครับผมอยากจะสารภาพกับคุณผู้ฟังอย่างหนึ่งก็คือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมเจ็บปวดในวัยเด็กในตัวตนของผมตอนเด็กๆผมเป็นคนไม่กล้าแสดงตัวตนของตัวเองออกมาครับอาจจะไม่ดูว่าเพราะอะไรก็ตามแต่ผมเห็นได้ชัดเลยเมื่อใดก็ตามที่ผมพยายามแสร้งเป็นคนอื่นหรือแสร้งเป็นในสิ่งที่ผมไม่ได้เป็นปัญหาเกิดทันทีครับผมจะรู้สึกได้เลยว่าคนรอบข้างไม่จริงใจกับผมมากขึ้นเพราะผมไม่จริงใจกับเขาก่อนทุกคนจะเริ่มปฏิสัมพันธ์กับผมแปลกไปเมื่อผมไม่เป็นตัวของตัวเองนี่คือเพนพอยต์ในชีวิตของผมในวัยเด็กเลยครับทำให้ผมเข้าใจตรงนี้ค่อนข้างดีฉะนั้นคำแนะนำนี้อีกครั้งหนึ่งครับเปิดเผยตัวตนของคุณออกมาคุณไม่มีทางถูกเกลียดจากทุกคนและคุณก็ไม่มีทางทำให้ทุกคนชื่นชอบคุณได้ในข้อต่อไปผมจะมาพูดถึงสิ่งนี้ครับเมื่อใดก็ตามเมื่อคุณให้ความสำคัญกับคุณค่าของตัวเองคุณจะสามารถกระเทาะเปลือกของคนดีออกมาได้ครับเพราะอะไรเพราะเมื่อคุณเลิกตามใจคนอื่นตัวคุณและสิ่งรอบข้างมันจะเริ่มเปลี่ยนไปที่ว่าเลิกเป็นคนดีครับไม่ใช่ว่าไปขัดขืนคำพูดของหัวหน้างานหรืออะไรแบบนั้นไม่ใช่ครับแต่มันคือการพิจารณาตัดสินใจกระทำการต่างๆด้วยความคิดของตัวเองไม่ใช่ขึ้นอยู่กับคนอื่นไปเสียทุกเรื่องนี่จึงเป็นเหตุผลครับชีวิตที่จะประสบความสำเร็จได้มันต้องเริ่มมาจากการกล้าตัดสินใจและเราสามารถฝึกได้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆเหมือนที่ผมบอกในเรื่องของการสั่งอาหารนั่นเองเมื่อคุณตัดสินใจด้วยความคิดหรือไอเดียของตัวเองโดยไม่อิงจากคนอื่นสมองจะควบคุมการตัดสินใจนั้นอย่างให้ความสำคัญพูดง่ายๆก็คืออะไรก็ตามที่คุณเลือกด้วยตัวเองสมองจะรู้สึกว่าเรามีความรับผิดชอบในเรื่องนี้เราจะต้องจัดการเรื่องนี้อย่างเต็มที่แต่เมื่อใดก็ตามผมมีปัญหาปุ๊บผมไปเอาความคิดของคนอื่นไปปรึกษาแล้วก็ทำตามเขาโดยไม่คิดเองเลยสมองก็จะรู้สึกว่าไม่รับผิดชอบดีกว่าไม่ใช่ไอเดียเราสมองเขาเหมือนคนเลยครับเอาล่ะครับคุณผู้ฟังน่าจะเริ่มเห็นต้นเหตุของปัญหาและแนวทางการจัดการกับปัญหาทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันน่าสนใจก็คือการเป็นคนดีมันเป็นแรงขับเคลื่อนทางสัญชาตญาณใช่ไหมครับและบางทีมันอาจจะกลายเป็นความเคยชินในชีวิตของเราก็ได้เรามาดูบริบทนี้ก่อนโซเชียลมีเดียครับโซเชียลมีเดียทำให้เรารู้สึกคุ้นชินว่าการได้รับการยอมรับจากคนอื่นมากๆที่มันวัดผลได้เช่นยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ยอดแชร์อะไรก็ตามแต่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติเราควรจะสร้างชีวิตให้มีคนมาติดตามเราเยอะๆสิจริงๆมันเป็นกับดักครับ
หากคุณเล่นโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะต้องการวัดมูลค่าตัวตนทางสังคมมันจะกลายเป็นกับดักในทันทีเรามาเริ่มตรงนี้หากคุณกังวลกับยอดไลค์ในโลกโซเชียลมีเดียจนมีแต่ความกระวนกระวายนั่นจะกลายเป็นปัญหาที่รอวันปะทุออกมาครับบางครั้งคุณอาจได้รับคอมเมนต์ที่เกลียดชังจากโซเชียลมีเดียคุณอาจจะรู้สึกล้มเหลวไปสักพักหนึ่งเลยก็ได้หากคุณไม่เท่าทันสิ่งนี้และต้องยอมรับว่าหากเราไปร้านกาแฟไปร้านอาหารผมกล้าพนันเลยว่าจะต้องเจอใครสักคนที่ไม่คุยกับเพื่อนแล้วก็กดโทรศัพท์โดยไม่คุยกับเพื่อนเลยผมจะย้ำตรงนี้ว่าการกดโทรศัพท์ในช่วงเวลาที่ปฏิสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่เรื่องผิดแต่ถ้าอัตราส่วนคือการกดโทรศัพท์เกือบ 100% เลยผมว่าอันนั้นมันจะเป็นปัญหาในการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเพราะต้องยอมรับว่าคนสมัยนี้พอเวลาว่างมาก็อาจจะเล่นโทรศัพท์นำสมาร์ทโฟนระหว่างโดยสารรถไฟเวลาพักตอนทำงานผมก็เป็นครับวิธีแรกเลยคือเราจะต้องเท่าทันก่อนว่าเมื่อใดก็ตามที่เราว่างแล้วหยิบโทรศัพท์มาเล่นมันจะกลายเป็นปัญหาโดยเฉพาะถ้าคุณเล่นเพียงแค่โซเชียลมีเดียวิธีแก้อันนี้เป็นคำแนะนำจากผมก็คือพกหนังสือติดตัวครับคิดอะไรไม่ออกหยิบหนังสือหรือหยิบสมุดมาจดมาอ่านก่อนก็ได้ครับแล้วคุณจะลดอัตราส่วนการจับโทรศัพท์มากขึ้นต้องยอมรับว่าในโลกโซเชียลมีเดียเขาต้องการเวลาจากคุณเขาพยายามทำให้คุณติดครับโดยทำให้คุณรู้สึกว่าพอได้ยอดไลค์พอสเตตัสของเราได้รับการคอมเมนต์รู้สึกได้โดพามีนมากเลยมันก็ติดง่ายนี่แหละครับคือต้นเหตุกับส่วนต่อไปครับอันนี้จะเป็นส่วนที่2ในการที่จัดการกับปัญหาคุ้นชินคุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคที่ว่า yes man ไหมครับไม่กล้าปฏิเสธมีใครมาเสนอสิ่งที่คุณไม่ต้องการแต่คุณปฏิเสธไม่ได้ก็เลยรับเข้ามาพอรับมาปุ๊บคุณก็เพิ่งมาตระหนักได้ว่าคุณกำลังทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำคุณเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์จะปฏิเสธตอนนั้นก็ไม่ทันแล้วนี่คือวิธีแก้ครับและผมว่าเป็นวิธีที่คลาสสิกและเรียบง่ายที่สุดแล้วเมื่อใดก็ตามที่คุณมีการสื่อสารและมีแนวโน้มว่ามันอาจจะต้องมีการเจรจาหรือขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆขอให้คุณคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบชนะทั้งคู่ครับ think win win นั่นเองสำหรับการทำงานทักษะหลักที่เกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัวก็คือความสามารถในการอ่านบรรยากาศในการเจรจาในการต่อรองวิธีนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าการปฏิเสธอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันทำได้ยากขนาดนั้นสมมุติมีใครมาเสนองานอะไรให้คุณผู้ฟังแล้วคุณรู้สึกว่าคุณต้องปฏิเสธแน่ๆลองคิดในมุมนี้ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับผลประโยชน์ไปด้วยและเราเองก็ได้รับผมจะยกตัวอย่างสมมติมีใครมาเสนองานอะไรให้ผมทำผมอาจจะบอกก่อนเลยว่าผมรับงานนี้มาไม่ได้จริงๆแต่ผมพอจะมีคำแนะนำได้อยู่หากให้คนนั้นมาช่วยตรงนี้งานของคุณอาจจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับหรือบางทีถ้าคุณอยากให้คนมาช่วยงานนี้จริงๆเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเสนอกับอีกคนหนึ่งให้เผื่อว่าจะช่วยคุณได้บ้างแต่ส่วนตัวแล้วผมว่าผมยังรับงานนี้ไม่ได้จริงๆเห็นไหมครับมันเป็นการปฏิเสธแบบอ้อมๆครับมันใช้ศิลปะสูงมากแต่ถ้าคุณทำเป็นชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเพราะผมจะไม่ปฏิเสธว่าไม่ทำไม่รับเพราะถ้าทำแบบนั้นมันจะเป็นแบบ win lose ครับเขาสูญเสียความรู้สึกส่วนผมได้ผลประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียว win win ในที่นี้คือเรื่องของความรู้สึกนั่นเองเอาละครับใน2ส่วนก่อนหน้านี้คุณผู้ฟังก็น่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าบางทีอาจจะไม่ต้องสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไปการเป็นคนดีมากเกินไปคุณก็จะเจอปัญหาการเป็นคนไม่ดีเลยคุณก็อาจจะถูกเกลียดและคุณก็ไม่มีความสุขชีวิตมันคือการจัดสมดุลครับคุณผู้ฟังเมื่อใดก็ตามที่สมดุลมันเอนไปทางหนึ่งมากขึ้นคุณก็แค่โยกกลับมาอีกทางหนึ่งเท่านั้นเองทีนี้ในส่วนสุดท้ายครับจะเป็นส่วนที่คุณผู้ฟังสามารถเอาทริคไปใช้ได้เลิกเป็นคนดีและใช้ชีวิตอย่างสบายและมีอิสระมากขึ้นมันจะเป็นกรอบความคิดที่คุณผู้ฟังจะสบายใจมากขึ้นหากคุณต้องเลิกการเป็นคนดีข้อแรกเลยคือคนอื่นไม่คิดถึงเรื่องของเราเท่าที่เราคิดเองครับพูดง่ายๆนะครับไม่มีใครสนใจคุณเท่าที่คุณสนใจตัวเองครับบางทีเราอาจจะคิดไปหมดเลยว่าโอ้โหคนอื่นสนใจเราเขาจะเรียกว่า spotlight effect ครับโอ้โหเราคิดว่ามีแสงส่องมาที่เราอยู่ตลอดเวลาเลยแต่จริงๆคนอื่นเขาก็สนใจแค่ปัญหาของตัวเองแหละครับบางทีคุณอาจไปทำอะไรคนอื่นไม่พอใจเล็กๆน้อยๆถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่มากเชื่อเถอะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ลืมกับส่วนที่2ครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นมนุษย์ที่ชื่นชื่อว่าเป็นสัตว์สังคมบางท่านอาจจะเป็น extrovert บางท่านก็อาจจะเป็น introvert แต่จริงๆแล้วนะครับเวลาโดดเดี่ยวและเวลาสานสัมพันธ์เป็นสิ่งที่จะต้องจัดสมดุลครับบางท่านอาจจะรู้สึกมีพลังเวลาอยู่กับผู้อื่นแต่ถึงอย่างไรก็ตามการที่ได้อยู่คนเดียว
ก็เป็นช่วงเวลาที่จำเป็นครับเพียงแค่ว่าต้องมาบริหารอัตราส่วนที่มันสมดุลกับตัวเองเช่นกันผมเป็น introvert ครับคุณผู้ฟังผมรู้สึกว่าผมคิดอะไรได้ดีมากเลยเวลาอยู่คนเดียวแต่ยังไงครับผมก็จะต้องมีเวลาที่จะอยู่ร่วมกับผู้คนบ้างมิฉะนั้นผมจะกลายเป็นมนุษย์ถ้ำและผมก็จะไม่มีความสุขเหมือนเดิมทั้งที่ผมเป็น introvert แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเทียบอัตราส่วนนะครับหลายคนไม่สามารถใช้ชีวิตคนเดียวได้เวลาไปไหนมาไหนก็จะต้องมีคนไปด้วยเวลาเหงาก็จะต้องมีคนคุยไม่สามารถอยู่กับตัวเองได้แบบนี้มันจะกลายเป็นปัญหาทุกวันนี้เราอาจกำลังใช้ชีวิตที่ประกอบไปด้วยทั้งร่างกายและจิตใจพร้อมกับความเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายทั้งจากการพึ่งพาและถูกพึ่งพาแถมมีโลกอินเทอร์เน็ตเข้ามาก็เชื่อมต่อกันได้ง่ายมากขึ้นการอยู่คนเดียวจึงรู้สึกว่ามันทำได้ยากกว่าเดิมมากขึ้นนั่นเองฉะนั้นข้อนี้ผมจะสรุปให้คุณผู้ฟังก็คือช่วงเวลาที่ต้องสานสัมพันธ์กับช่วงเวลาที่ต้องอยู่คนเดียวมันจะต้องไปทั้งคู่ครับเหมือนหยินกับหยางเลยจะเอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไปไม่ได้ครับกับส่วนสุดท้ายก็คือถึงแม้ว่าหนังสือเล่มนี้จะบอกว่าเลิกเป็นคนดีแต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือคุณต้องให้เกียรติผู้อื่นหากจำเป็นจะต้องพูดอะไรที่มันแสดงความคิดเห็นของตัวเองมีข้อแม้ข้อเดียวอย่าทำให้ผู้อื่นเสียหน้าครับรักษาหน้าของเขาด้วยผมว่าอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากผมจะเล่าประสบการณ์ให้คุณผู้ฟังนะครับส่วนสุดท้ายตัวผมเองในตอนนี้เวลาต้องบริหารทีมในองค์กรเวลาผมจะต้องแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมผมก็จะถือกฎข้อนี้เลยทุกคนจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้เพียงแค่ว่ารักษาหน้าผู้คนรอบข้างด้วยอย่าไปแตะอีโก้ของเขาโดยที่ไม่ให้เขาเตรียมตัวเลยเพราะถ้าทำแบบนั้นเขาก็จะต่อต้านสิ่งที่คุณพูดเขาจะไม่ฟังสิ่งที่คุณสื่อสารจุดประสงค์ของการสื่อสารก็เพื่อให้อีกฝ่ายรับสารและเข้าใจหากผมสื่อสารอะไรออกไปและอีกฝ่ายไม่เข้าใจรับสารไม่ได้การสื่อสารของผมก็ไร้ประโยชน์ครับโจทย์ข้อเดียวเลยก็คือหากอีกฝ่ายรู้สึกว่าไม่เสียหน้าที่เวลาผมพูดอะไรเขารู้สึกว่าผมให้การยอมรับในตัวเขาเขาก็จะฟังเท่านี้เลยครับนี่คือการให้เกียรติผู้อื่นมันเป็นเรื่องของการละเทศะครับจะมีอยู่ประโยคนึงที่ผมมักจะเอาไปแนะนำกับคนใกล้ตัวหากคุณทำงานผิดพลาดอย่างมากคุณอาจจะโดนติหรือโดนทำโทษแต่ถ้าคุณทำผิดกาลเทศะคุณอาจจะโดนเกลียดเลยก็ได้แล้วเจ้ากาลเทศะมันไม่มีมาเขียนบอกว่าคุณจะต้องทำอะไร1 2 3ไม่มีครับมันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ฉะนั้นเรื่องกาลเทศะและการให้เกียรติสำคัญมากๆครับมองข้ามไม่ได้เลยบางทีอาจจะสำคัญกว่ากฎระเบียบในองค์กรในที่ทำงานในสภาพสังคมด้วยซ้ำส่วนนี้สำคัญครับการให้เกียรติผู้อื่นนี่ก็เป็นบทสรุปที่ผมนำมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับเลิกเป็นคนดีการเป็นคนดีมากเกินไปคุณจะเจอความทุกข์แล้วมันก็ไม่ได้คุ้มหากคุณผู้ฟังมาตรงนี้ครับตัวผมเองก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop เช่นเคยครับหรือถ้าหากอยากเรียนรู้ตำราความสำเร็จของเราคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้กับ Premium Content ครับทั้ง YouTube Membership และก็ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเข้าถึงอิสรภาพในชีวิตและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกๆท่านครับสวัสดีครับ